สวัสดีจ้าอาบน้ำเพิ่งเสร็จกำลังจะแต่งตัวเออมีสิ่งนี้มาแบบโคตรเลิศเห็นปะมันเป็นโฟมเว้ยแล้วมันเป็นโฟมแล้วมันเป็นแบบเหมือนเป็นฟีลแบบบำรุงคือตอนนี้ตอนเช้าทาแค่สิ่งนี้แล้วก็แบบแช่นี้ปะสิ่งนี้วันนี้เดี๋ยวออกไปเจอเพื่อนค่ะเพิ่งกลับมาต้องกดหายายจิ๋วก่อนแป๊บนึงนะขอทาครีมก่อนเปรี้ยวมากอาจจะอยากโอเคเพื่อนยังไงบอกแต่รีพีผู้ชายลดนะเพื่อนแต่ว่าแล้วแต่ไม่ใช่งานกูเย็นแล้วแต่ก็ยังต้องกันแดดเนาะแล้วมันว่าไงใครว่าไงไม่ใช่พูดกับเพื่อนเนี่ยคืออันเนี้ยคือพอมันเป็นคนละห้องใช่ปะมันจะไม่มันจะไม่เห็นคอมเมมันนต์เลยจะเห็นคอมเมนต์ของใครของมันใช่แต่วันนั้นที่ข้าเปิดกับแวนนะคือมันเห็นคอมเมนต์กันทั้งคู่เว้ยหรออืมก็คือแวนมันเข้ามาดูแล้วข้ากดเชิญมันเข้ามาเองอันนี้ดีมากเลยอ่ะใช่ใช่โมดอะไรอ่ะคือมันเป็นแบบบำรุงอ่ะตอนมันเป็นเนื้ออย่างเงี้ยอืมเป็นโฟมอ่ะวันนั้นไปได้มาที่งานเครื่องสำอางแบบเขาให้มาลองคือเขาหาแบบดิสติบิวเตอร์อยู่แล้วแบบผิวมันเป็นฟิลแบบมีความโกลว์นิดนึงเลิศเออดูว่าแบบเดี๋ยวถ้ายายอินไม่เอาแบบเพื่อนไม่เอาเข้ามาเดี๋ยวเราเอาเข้ามาเอง เลิศ ของเกาหลีแล้วกันยังไม่โมดจริงกูเห็นด้วยเดี๋ยวกูทักไปบอกมันเดี๋ยวกูทักไปช่วยบอกอีป๊อปทำไรอ่ะอีป๊อปมาดูช่องข้าวเว้ยเขาเป่าผมแบบนี้
รอค่ะพี่ปอทำไรอ่ะแกก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร แต่ว่าทีเนี้ยพี่ก็เลยจะรบกวนว่า5 โมงเรามาสแตนบายเตรียมเซตอัพนะ ค่ะ ขึ้นเล่นประมาณ6 โมงแล้วก็จบที่3 ทุ่มอันนี้หนูโอเคไหม ได้ค่ะ6 โมงแต่ว่า6 โมง 30ไม่มีช่วงพัก เจะสิวดิวงานตรงนี้เวอร์ให้หน่อยเว้ยให้อีเวนต์ ก็จัง อยากเป็นร้องโฟกก็ดิเหนื่อย เลิศ ไม่ได้บอกป๊อปเลยกูรับงาน ไม่บอกใครเลยกันนะ เอ้าใส่เสื้อผิดตัวก็ว่าเสื้อมันตัวเล็กๆนั่งแม่ง เหนื่อย ไปจีนมาหน้าดำเลยอ่ะแบบตากแดดแบบเยอะมาก เอง หืม จีน UV มันแรงเนาะ มันร้อนแสบนะ แสบคือไม่มีแดดนะแต่ว่าแสบผิวอ่ะหนีไปไหนอ่ะ ร้องที่เยอะมากเมื่อวานอะโอ้ยพี่จ๋าหนูเหนื่อยเหลือเกิน เหมือนกูรับจ้างแบบ เอาจริงนะ พูดตรงๆเลยถ้ากูไปเป็นเด็กเอ็นกูน่าจะได้ตังค์เยอะนะกูดู พู เหมือน ดตรง วันๆกูเหมือนแบบว่าออกไปเอนเตอร์เทนใครนักหนาไม่รู้ ๆเป็นการเห็นตัวเอง ตัวเองไม่ต้องเอนเตอร์เทนหรอกเมื่อวานตลกมากน้องใช่ป่ะตามบอกว่าพี่จิ๋วอย่าเทนะ มีผู้ชายอยากเจอแบบมาจากสิงคโปร์เป็นแบบว่าเหมือนเพื่อนๆของแก๊งๆเขาอะไรเงี้ย กูไปถึงปุ๊บเจอกูบ้าผู้ชายกลัวเลยแต่กูน่ากลัวเกิน ผู้ชายคิดว่าสวยแล้วจะหวานที่ไหนได้กูบ้าค่ะ สวยด้วยตลกด้วย บ้าด้วย คงจะตลกเกินอ่ะเขาแบบงงอ่ะก็ไปถึงว่าหวัดดีโปรมาเล่นอย่างเงี้ย เขาแบบ เป็นไรอ่ะ โอ้อย่างเงี้ย เป็นไรเอ่ย ทำไมเปลี่ยนชุดอะรู้สึกว่าเมื่อกี้ไม่สวยอะ แล้วตอนนี้ก็สวยขึ้นนะ รู้สึกเมื่อกี้ใส่อะไรแบบตัวดำ
เดี๋ยวไปเจอแวนอะทุกคนดำหมด แบบเรื่องงานจะเมากับแกเยอะเลยอะพี่นัท เมาดิ ไม่ได้พูดตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวมีคนชอบมาแอบฟัง ใครวะมันชื่ออะไร เป็นแบบฟิลแค่อยากพูดให้ฟังเฉยๆแบบตามสเต็ปที่แบบว่าข้าชอบเล่าให้เองฟังเลย พูดตรงตอนนั้นข้าเมาให้เองฟังแล้วใช่ป่ะที่ข้าเจออีเบอร์3อะ ๆยัง อ่ะเองได้ข้าในไลน์เหรอ ข้าเข้ามาหลังๆข้ายังไม่ทันฟังเลย ก็นั่นแหละข้าเจอมันแบบว่าวันนั้นข้าไปกับรุ่นพี่ค่ะรุ่นพี่ข้ามันแบบ อยู่ร้าน ไปร้านไปเที่ยวร้านนั้นแล้วก็เรียกข้าออกไปแล้วข้าไม่ได้เจอคนเนี้ยนานอะข้าก็เลยออกไปแล้วข้าก็ไปก็คือตอนแรกก็เป็นอีกวงหนึ่งเล่นอะไรเงี้ยโอ้ก็ไม่ได้รู้เนาะสักพักก็เป็นวงมันมาเล่น อืม อืมแล้วข้าเหมือนแบบเดินเข้ามา แบบเหมือนปันพักเบรกอะไรเงี้ย แล้วข้าเดินเข้ามาเสร็จปุ๊บมันเห็นข้ามันก็มองมันก็เหมือนแบบ ก็ไม่ได้ช็อกอะแต่ว่าเข้ามาเห็นแล้วมันก็คงพยายามจะมองแบบ ว่าใช่จริงหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย อืม แล้วข้าก็แบบโอ้ยอีเหี้ยแบบ เอาไงดีวะแต่ก็แบบโอเค ก็อยู่ดูไปแต่ข้าก็แบบ ไม่ได้มองอะไรมันเลยเงี้ยก็เหมือนร้องเพลงตามอีกคนนึงก็มีน้อง2 คนใช่ไหมล่ะ อืม ก็ไหลไป เสร็จแล้วปุ๊บเขาอะอันนี้ข้าแบบไม่รู้ว่าข้าคิดไปเองหรือเปล่านะแต่คือชีอะร้องเพลงส่งท้ายอะชีร้องเพลงจำนนแล้วชีแบบมีความมาจ้องหน้าจ้องตาเข้าใจปะ เข้าใจ แบบมันแบบแต่ว่าคนในโต๊ะอะก็พูดว่าแบบว่าเขาอะเหมือนแบบมองมาทางนี้บ่อยอะไรเงี้ย จนน้องในโต๊ะพูดว่า แต่น้องในโต๊ะไม่ได้รู้เรื่องนะแต่ว่าพอมารู้ตอนหลังก็พูดว่า ถึงว่าแบบมันชอบแบบเขาชอบมองมาทางนี้อะไรเงี้ย มองแบบมองหลายครั้งมากมองตลอดอะไรประมาณนี้ มันมีอะไรหรอ ฮะ มันเป็นฟิลมีอะไรหรอ มันเป็นฟีลเหมือนแบบคนอื่นเขาดูออกว่ามันมองมา คือวันนั้นที่ร้านคนมันไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นอะแล้วเราก็ไม่ได้นั่งไกลด้วยแบบมันเหมือนที่เดิมที่เรานั่งวันนั้นอะ อืม แถวหน้าเวทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วชีก็เหมือนแบบ ก็มองแต่ฉันก็รู้สึกได้ เพราะทุกครั้งที่ ถ้าฉันหันไปมองอะก็คือสบตาตลอดอะไรเงี้ยแต่ก็ ฉันก็ทำเป็นเมินใส่ก็ทำเชิดอะตามภาษากูอะก็เชิดไปอะไรไปอะไรอย่างงี้ จนวงลงปุ๊บข้าก็กลับเว้ยข้าก็เดินไปเอารถใช่ปะ อืม ข้าก็กลับ แล้วคนรับรถอะมันรู้จักข้ารู้จัก ไม่ได้รู้จักเพราะข้าไปกับมันนะแต่รู้จักซิสเตอร์อยู่แล้วอะไรเงี้ยแบบชอบ แบบรู้ว่าข้าไลฟ์รู้ว่าข้า อ เป็น ยู่ นัก ใน ร้ มั อน ง ขี้วีนอะเนาะ อะไรอย่างงี้ ทีนี้เว้ยเหมือนเราก็พูดแบบว่า เนี่ยของเขาหมายถึงว่ามันอะเล่นเสร็จแล้วมันเอาของเอามาวางไว้ตรงที่รับรถ แล้วเขาก็พูดว่ามันเหมือนแบบเขาชี้อะอยู่ในร้านอะไรอย่างเงี้ย คือณตอนนั้นน่ะกูก็มั่นใจว่ามันอะพยายามจะเดินตามเข้าไปแบบหาข้าเพราะว่ามันไม่มีใครอยู่ในร้าน คือวงมันอะออกมาข้างนอกหมดแล้ว ไม่มีแบบไม่มีคนไหนอยู่ในร้านอะไรเงี้ย แล้วก็วันนั้นไม่ได้มีเพื่อนอยู่ในร้านด้วย เพราะข้าก็รู้จักเพื่อนเขาอะไรเงี้ย อืม แล้วทีนี้รุ่นพี่ข้าเขากลับทีหลังข้าใช่ปะเขาก็เหมือนแบบถ่ายรูปแอบถ่ายรูปมันข้างหลังมา แล้วก็พิมพ์หาข้าว่า มีคนเป็นห่วง เขาไปถามตรงที่รับรถว่าหนูกลับยังไงอะไรเงี้ย ห่วงตัวเองบอก ไปถามที่รับรถว่าข้ากลับยังไงอะไรอย่างงี้ แล้วพี่ข้าสึกได้ยินแต่มันไม่รู้ว่าคนที่อยู่หลังมันคือพี่ข้าอะไรอย่างงี้ แล้วข้าก็เหมือนแบบอ่านแชทเสร็จปุ๊บมันโทรมาเว้ย อืม แล้วมันโทรมาข้าก็รับอะไรเงี้ย มันก็เหมือนพูดอะไรเงี้ยว่าแบบว่ากลับยังไงโอเคไหมเมาไหมเมื่อกี้เห็นว่ากินเยอะนะอะไรเงี้ยกลับได้หรือเปล่าเพราะทุกครั้งอะชีเป็นคนมาส่งไงชีรู้ว่าข้ากินสุดอยู่แล้วอะไรเงี้ยข้าก็บอกว่ากลับได้ไม่ต้องห่วงไปห่วงเมียพี่เถอะฉันพูดอย่างงี้ เลิศ ชีก็ฟีลแบบว่า ใครเมียพี่อะไรเงี้ย แบบมันไม่ใช่เมียพี่อะไรเงี้ย แล้วก็พูดเสียงแข็งไปเลยว่าแบบว่า มันพูดกับน้องว่าอะไรบ้างอะพี่ยังไม่รู้เลยอะไรเงี้ยแบบมันพูดว่าอะไรไหนลองพูดให้พี่ฟังสิว่ามันพูดว่าอะไรฉันก็เลยบอกว่าไม่จำเป็นอะแบบมันไม่ใช่เรื่องของฉันที่ฉันต้องมานั่งพูดคนนั้นทีคนนี้ทีอะไรอย่างเงี้ยข้าก็บอกว่า
แต่ว่าในมุมอะโอเคข้าก็พูดว่าข้าก็ยอมรับว่าข้าไม่ได้ฟังเขาข้าก็ฟังมาแต่ผู้หญิงเนาะครับแต่ข้าก็บอกว่า แต่วันนั้นพี่ก็เลือกที่จะไม่อธิบายอะไร แต่ทั้งหมดทั้งมวลอะยังไงมันก็ต้องมีมูลความจริง ไม่งั้นผู้หญิงอะเขาไม่พูดขนาดนี้หรอกแล้วก็พูดว่าบ้าอะไรเงี้ยมันก็บอกว่ามันยังยืนยันคำเดิมว่า มันไม่ใช่เมียพี่ แล้วพี่ไม่เคยให้สถานะมัน พูดแรงอ่ะเธอที่ฉันไปวิ่งฉันร้องไห้อะมันอยากแบบมันอยากจะอยู่อ่ะ ก็อยู่แบบก็อยู่เองสิอะไรอย่างเงี้ย แบบพี่ไม่เคยแบบขอร้องให้อยู่ใช่พี่ยอมรับมันอาจจะดูแบบว่าเหมือนมันเป็นตัวเลือกอะไรเงี้ย แต่พี่ไม่เคยคิดที่จะเลือกเขา ถ้าพี่เลือกไปนานแล้ว มันไม่บอกหนูหรอกว่าแบบว่าไอ้คำว่าแบบอยู่อย่างเงี้ยอยู่มานานแค่ไหนแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่แบบพี่ไม่ได้แบบไม่ได้จะเลือกเขาอะไรพูดแรงอ่ะแต่ว่าถ้าถามว่ามันตรงไหมมันก็ตรงที่ ผู้หญิงคนนั้นเขาโทรมาเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาเป็นเมียเขาพูดว่าเขาเป็นคนคุยนึกออกปะ นึกออก แต่ฉันก็พูดว่า แต่เขาบอกว่าเขาอยู่บ้านเดียวกับพี่ แล้วมันก็แบบพูดว่าหูพูดไม่ได้ไอ้เหี้ยอะไรเงี้ย มันพูดขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ย ก็แบบฟีลแบบโมโหเลยออกลูกโมโหเลย ฉันก็บอกว่าช่างมันเถอะช่างมันเถอะฉันไม่ได้สนใจแล้ว ต่อให้มันจะแบบจะอยู่บ้านพี่หรือไม่อยู่มันก็เป็นเรื่องของเขาอะไม่ใช่เรื่องของฉันอะไรเงี้ย อืม อืม มันก็ฟีลแบบว่า คือพี่รู้นะว่าจิ๋วแบบอาจจะโกรธแล้วเขาก็พูดว่าพี่ขอโทษฉันก็ถามว่าจะมาขอโทษฉันทำไมฉันไม่ได้โกรธอะไรเลย แต่ฉันแค่รู้สึกว่าแบบ ไม่ค่อยแฟร์เนาะถ้าสมมติว่ามันมีใครอีกคนสงสารผู้หญิงคนนั้น แล้วฉันก็คิดว่าฉันอะยังรู้สึกแมนกว่าว่า ฉันเป็นยังไงฉันยังบอกให้ฟังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เข้าใจแหละ การมีใครอีกคนหนึ่งใครมันจะมานั่งบอกเราอะถูกไหม อืม มันก็ปกติฉันก็บอกว่าก็ไม่เป็นไรฉันไม่ได้โกรธอะไรหรอกแต่ว่า แค่เราไม่จำเป็นที่จะต้องรู้จักกันแล้วอะไรเงี้ยนางก็พูดบอกว่าทำไมอ่ะ เราเป็นพี่น้องกันก็ได้อะไรเงี้ยพี่รู้อยู่แล้วจู่คงไปคุยกับพี่ต่ออะไรเงี้ยแต่เราก็ยังเจอกันได้ป้าเราเป็นพี่น้องกันได้เราเจอกันเราทักกันได้ไหมอะไรเงี้ยฉันก็พูดว่าไม่จำเป็นอะไรเงี้ยมันก็แบบทำไมอ่ะแบบเราแล้วทำไมเราถึงเป็นพี่น้องกันไม่ได้อะไรเงี้ยทำไมถึงแบบทำไมถึงแบบทักทายเจอกันอีกไม่ได้อะไรเงี้ย เขาพูดว่าจริงๆวันนี้แบบพี่ดีใจนะที่ได้เจออะไรเงี้ยฉันก็เลยพูดว่าจิ๋วไม่รู้ว่าพี่ร้องวันนี้นางก็ถามว่าทำไมอ่ะถ้ารู้แล้วจะไม่มาเหรอฉันก็บอกว่าใช่แล้วนางก็แบบโอ้พูดแรงจังอะไรเงี้ยเออ มันก็บอกว่าก็ไม่รู้ฉันก็บอกว่าฉันไม่รู้ว่าฉันต้องอยากเจอปีกทำไมอ่ะแบบฉันรับปากกับผู้หญิงของพี่ไว้แล้วว่าแบบจะไม่ยุ่งอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอู้เลิกพูดว่ามันเป็นผู้หญิงพี่ได้ป่ะแบบไอ้เฮียนี่ก็พูดอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบด่าผู้หญิงว่าแบบ พูดไปเรื่อยอะไรเงี้ยนู่นนี่อะไรประมาณนั้น เสร็จ มันก็บอกว่า ก็แล้วแต่จิ๋วแล้วกัน พี่ก็ทำได้แค่นี้ แต่ว่าพี่ขอโทษแบบจริง ๆ พี่ไม่ได้แบบไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ย อืม ฉันก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ แล้วนางก็พูดว่าโอเคใกล้จะถึงหรือยังอยู่ไหนแล้วอะไรเงี้ยฉันก็บอกว่าใกล้จะถึงแล้วไม่ต้องห่วงหรอกอะไรเงี้ยมันก็แบบโอเคแบบใกล้ถึงแล้วเนาะพี่แค่โทรมาถามว่าอยู่ไหนแล้วเฉยๆพี่แค่เป็นห่วงเพราะรู้ว่าเราแบบชอบเมาอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นแล้วก็แบบแล้วก็วางไปพอเสร็จแล้วปุ๊บเมื่อวานฉันลงเรื่องที่ฉันโดนล็อกล้อใช่ปะจีก็มาดูสตอรี่ในเฟซแล้วก็แบบทักมาอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบว่า อีกแล้วหรออะไรเงี้ยเพราะครั้งที่แล้วที่ชิมมาส่งมันก็โดนล็อกล้อแบบนี้อะไรอย่างนี้ อืม แล้วมีพี่คนหนึ่งเธอจำได้ว่าที่ฉันเคยเล่าว่ามันเป็นพี่คนกลางที่แบบที่หมายถึงว่าฉันรู้จักเขาอะไรเงี้ย อืม รู้จักเขาแล้วรู้จักมันอะไรเงี้ยแล้วฉันก็ยังพูดว่าทำไมวันนั้นพี่คนนี้ถึงไม่บอกฉันว่ามีผู้หญิงคน ว่ามี นี้ อยู่แล้ว เพราะฉันก็ถามผู้หญิงคนนี้ว่ารู้มาจากไหนผู้หญิงคนนี้บอกว่ารู้มาจากพี่คนนี้ อืม แล้วเมื่อวานอีพี่คนเนี้ยไดเรกมาหาฉันเรื่องที่ฉันโดนล็อกล้อว่าแบบเหม่อเลยสิมึงอะไรเงี้ยเป็นพี่น้องกันแล้วฉันก็เลยพิมพ์ไปว่าเฮ้ยพี่ไหนๆก็ไหนๆขอคุยด้วยหน่อยดินางก็ถามว่าคุยเรื่องอะไร ฉันก็บอกว่าคุยเรื่องไอ้นี่นางก็เลยบอกว่ามึงเอาเบอร์มึงมาอะไรเงี้ยเขาก็โทรมาเขาถามว่ายังไงมึงเล่าฉันก็พูดว่า เนี่ย ผู้หญิงคนเนี้ยโทรหาฉันแล้วก็บอกว่ารู้เรื่องมาจากพี่นี่อะไรเงี้ยบอกว่าแล้วทำไมพี่ไม่บอกหนูว่ามันมีอีนี่อะไรเงี้ย แล้วพี่ข้าพูดว่า กูนึกว่ามันเลิกคุยกันไปแล้ว แบบมึงกูไม่รู้กูไม่ได้รู้อะไรมากมาย แต่ว่ากูนึกว่ามันเลิกคุยกันไปแล้วบอกว่าอ้าว
เขาไม่ได้เป็นผัวเป็นเมียกันหรออะไรเงี้ยนางก็บอกว่า กูก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันคบกันยังไง กูเคยเจอมันที่ร้านข้าวอะเมื่อนานมาแล้วหมายถึงว่ามันมานั่งกินข้าวด้วยกัน แค่นั้นเลย แต่แต่ทุกครั้งที่มันมาร้านอะไอ้ผู้ชายไม่ได้เป็นคนพามา ผู้หญิงมันมาเอง อืม แบบเขาไม่เคยไปไหนมาไหนด้วยกันอะเธอเอาง่ายๆอะเหมือนแบบ เหมือนอีผู้ชายไม่ได้เปิดตัวว่าอีนี่เป็นใครอะ ก็คือก็อาจจะตรงกับสิ่งที่มันพูดอะว่ามันแบบไม่ได้สถานะอะทำนองนั้น แต่ฉันก็พูดว่า แต่ผู้หญิงเขาก็เป็นฟีลมาพูดแบบเนี้ยเขาก็ต้องการทวงคืนป้าอะไรอย่างนี้ พี่เขาก็พูดว่ามันก็ปกติไปมึง มันก็คงจะห่วงของมัน แต่ว่า แต่กูรู้สึกว่าไอ้ห่านี่มันไม่ได้คบกันนานแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแบบแล้วฉันพูดว่า เขาพูดว่าเขาอยู่ด้วยกัน และพี่คนนั้นบอกว่า อยู่ด้วยกันเฮียอะไรกูไปส่งมันมาอีนี่มันอยู่คอนโดพูดอย่างเงี้ยแล้วฉันก็แบบอ้าวอีดอก เอ้า เออ บอกว่ากูเพิ่งจะเจอมันเนี่ย แล้วเนี่ยกูไปส่งมันเนี่ยเมียกูอาละวาดแบบเมียกูแบบไม่ชอบมัน แบบเหมือนเป็นฟีลแบบว่าพอกูไปส่งมันวันนั้นนะกูก็ไม่ได้คิดอะไรเฮียมันก็น้องใช่ป่ะแต่เหมือนเมียกูแบบเหมือนไม่ค่อยชอบมัน แล้วก็เลยแบบอาละวาดกูแล้วก็แบบให้ให้บล็อกให้อะไรเงี้ยวันนั้นนะกูโดนบล็อกบล็อกIG ผู้หญิงเป็น10 คนเพราะแม่งเนี่ยอะไรเงี้ย กูไปส่งมันที่คอนโดแล้วก็พูดเหมือนพูดย่านมาว่าแบบอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยฉันบอกว่า แล้วมันจะมาบอกหนูทำไมว่าอยู่กับผู้ชายคนนี้บอกว่า กูก็ไม่รู้อ่ะอะไรเงี้ยแต่มันไม่ได้อยู่ด้วยกันนะตอนอย่างแบบเนี้ยแบบกูเพิ่งไปส่งมันมาอะไรเงี้ย อืม ก็แบบอ้าวงงเหมือนกัน ผู้หญิงเขาก็คงห่วงเขาแหละ ก็ไม่รู้ว่ะ แต่ว่า จะกล้าแต่งเรื่องขนาดนั้นเลยเหรอเขินๆปะ ก็ทำได้ เพราะว่าเขาแบบเขาอยาก เขาอาจจะอยากได้คืนอะเนาะ แวนบอกว่าไปกินข้าวแล้วนะเมาส์อยู่นั่นน่ะแรงจัง ทำอะไรก็ทำเถอะ แวนลิซ่ามาทำอะไรอ่ะ มาซื้อนาฬิกา ร้านเวลไทม์ ก็หิวเหมือนกันพี่ก็รอหนูก่อนดิคือหนูต้องแต่งตัวทีเดียวแล้วหนูไปทำงานอ่ะจะให้หนูแต่งตัวช่วยๆยังไงอ่ะ อุ้ยปากแดงไปปะ หนูก็ยังไม่ได้กินอะไรเหมือนกันนะพี่ อุ๊ยปากแดงจัง เนี่ยจะเสร็จแล้ว ก็ได้ให้อภัยพูดพอ วันนี้ไม่มีแรงอ่ะแฮงคิดเลยพี่แบบพี่พูดร้านมาเลยแล้วไปถึงเลยก็จะได้ไปหาที่ร้านเลย ไม่ต้องมาแบบ รอเจอกันครบแล้วมาคิดก็ไม่ได้กินกันพอดีเรียกรถก่อนนั่งมอไซค์ได้ปะจะได้เร็ว เฮ้ย แล้วกูต้องนั่งอะไรล่ะ ทีนี้นะเสื้อฮูดไปไหนนะ ๆโอ้วันนี้วันศุกร์นี่หว่ากี่นาทีจะถึงวะเชียเอ้ย ถ้ารถติดเดี๋ยวข้าให้พี่บอมส่งตรงบีทีแล้วข้ากระโดดขึ้นบีที ขี้เกียจไปหาที่จอดรถไงมันช้าก็เลยเนี่ย จะนั่งรถไป มันติดอะเสื้อฮูดดี้ไปไหนหมด ในห้อง ผมยาวแล้วอะ โอ้พรุ่งนี้จะเอาไปส่งซักนี่ว่า เสื้อฮูดค่ะโอ้ยต้องหาเสื้อผ้าในห้องนี้แล้วกูท้อจริงเลย ไปใส่น้องเอื้อยไปเก้าเมืองเจ้า ใคร น้อ อะ งไปเมล่าน้องกี น้องกีไม่ได้ซื้อน้ำหอมมาให้น้องกีเพราะมันเปลี่ยนแพ็กเกจจิ้งแต่ว่า ซื้อของฝากแบบจุบจิบมาให้น้องกี อุ้ยน้องกีมีของฝากด้วย เป็นพวงกุญแจ อ๋อ แบบ ไปใช้ไทยพัด แท้ อุ้ยมันนอกฉันไม่มีหรอกนะอะไรแบบนั้นอะ แล้วเป็นไรไม่มีอ่ะ นี่ก็อยากได้บ้าง ลงไม่ทันไงไอ้สัตว์วันนั้นมัวแต่ลงดิสนีย์แลนด์ไงเป็นไงไทยพัดกูก็ไม่ได้ ช่วงนี้พี่ขัดสนเกิน
เรียกรถละรักพี่นัดน้องกีบอก ตอแหล มันได้ของทีมันก็รักพี่มันที มันได้ของทีม น้อง ก็ กีป้าจาไปวิ่งกับเขามาหรือเปล่าลูก แต่เดี๋ยวมันก็ด่ากูต่อดีเด็กเนี่ย ชั่ว โอ้ยขี้เกียจหาแล้ว ใส่ตัวนี้แหละ น้องกีถามอีท็อปให้หน่อยสิว่ายังขายเสื้ออยู่ปะคือจะเอาไปขายหมวกอยู่ปะคือจะเอาไปถ่ายให้แล้วกูก็ไม่แน่ใจแล้วตอนเนี้ย ว่ะกูยังไม่ถ่ายมันเลยอ่ะ คือไม่เห็นมันลงอะไรอ่ะ บอกให้ไลฟ์ขายใน TikTok ก็ไม่ไลฟ์ มันขายหมดหรือเปล่าเพราะกูเห็นมันบูชาพระพิฆเนศฉ่ ก็ใช่ไงเดี๋ยวไม่กูลงแล้วไม่มีของส่งเขาอีก ำตกลงเคนมาไหมแวนออกไปยัง กูหาเสื้อที่กูอยากจะใส่ไม่เจอกูหงุดหงิดอ่ะ ก็ใส่ตัวอื่นนะพี่สาวเนาะง่ายๆทำชีวิตให้มันง่ายหน่อยได้ไหม มันตัวไหนล่ะ ก็ถนัดหยิบเพี้ยอะไรได้ก็ใส่เหอะเอา มันออกมาตลกอะดิ โอ้ยเสื้อมึงไม่มีตัวไหนตลกหรอก มีอยู่ ไม่ตลกที่เสื้อไง ที่จะพูดเนี่ย อีกิต้าบอกว่ารักพี่นะจังเสื้อผ้าที่เราสวยจังดู ชอบนั่นของฟรีเนี่ย ดูอีแล้วนี่อันนี้เสื้ออะไรวะเนี่ย อ๋อ ชอบนักนะ ไม่มีรถรับเลยอ่ะ รถติดปะเพิ่งขายได้3 ใบอะไม่ใส่นี่ก็ได้นี่หว่าเชี่ยวมันยังไม่ได้ซักกันเพื่อนอะเฮ้ยไม่มีรถรับอ่ะ ได้แล้ว ไม่จริงไม่กี้โอ้ยโอ้ย ยังเหมือนมีร่างวิญญาณไปหน่อยใช่ก็ไม่ไหวอ่ะ เนี่ยมันเหนื่อยอะหยิบของทีก็หล่นเยอะแยะไปหมดอะไรหนาวะ ไม่ไหวแบบหน้าแบบเพิ่งแต่งเสร็จอะแต่หน้าบวมลงพื้นอ่ะ กูไม่อยากเอารถไปเพราะอะไรรู้ปะเดี๋ยวรถติดตอนออกแล้วดูกูเอาแบบวันนั้นอีก กูไปทำการไม่ทันอ่ะตกลงได้อย่างมัน ชั่วโมงก็มีเยอะนะ แต่ กางเกงยีนอยู่ไหนนะชอบเน้องเวลาจะใส่อะไรแล้วแบบหาไม่เจออะเป็นปะ ไม่
ไม่เป็นอ่ะห้องฉันไม่รกกับแก ห้องฉันก็ไม่ลบจ้ะขอโทษนะ พูดมาได้ แล้วอยู่ไหนล่ะ ไม่รกแต่หาไม่เจอคิดเอาเหอะ ตัวสีดำอ่ะ โทรหาดู โทรหานะเด้อโอ้ย โอ้ยไม่มีรถอ่ะไอ้เหี้ย จะใส่ตัวสีดำไปไหนอยู่ห้องนู้นวะอย่ามาเล่นซ่อนแอบกันแบบนี้นะ นี่ไงไม่ใช่ นี่หรือเปล่า เจอแล้วมาแอบอยู่นี่เองอีสันขวานดูซอฟขึ้นปะแกไม่มีรถอ่ะ ทำไมล่ะแกจะเดินไหมล่ะ เคนผิดว่าอะไรอีกแล้ว อะไรอ่ะ ไม่ดีแวร์หรอ อะไรเขาทะเลาะอะไรกันอีก อย่าทะเลาะกันทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครเราก็คนไทยเหมือนกันวิแบนที่ไหนดูเสื้อให้หน่อยนะครับเสื้ออะไรวะทำไมเรียกรถไม่ได้อ่ะหงุดหงิด ไม่ชอบอ่ะข้ารู้สึกว่ามันแบบ มันมีอะไรที่ยังไม่ลงตัวนิดหน่อย เสื้ออ่ะ ไม่ชอบไม่ต้องชอบ แต่ว่าเดี๋ยวไปดูของจริงไหมล่ะ เดี๋ยวไปดูด้วยกัน แวนอยากรู้ว่าคาเทียมันติดฟิล์มได้ปะที่มันเป็นอันเล็กอะที่ข้าใส่อะอันเนี้ยแต่มันติดตรงไหนวะติดตรงเพชรหรอก็ไม่ได้ปะติดตรงข้างนอกเฮ้ยเรียกรถไม่ได้ เจพี่แวนเปิดร้านอะไรจะถามอยู่ ร้านนาฬิกาค่ะ รับติดฟิล์ม นาฬิกากระกระเป๋าอะไรแบบเนี้ยก็ไปใช้บริการ จะใช้บริการได้รับติดฟิล์มหมดยกเว้นฟิล์มกันเสียคุณก็จะฉี่ในไลฟ์ไม่ได้เนาะแป๊บนึง ใจเย็นเนาะ ปิดมายังไงอ่ะ ปิดไม่ได้ด้วย ลงไหมไปละ ไปแล้วทุกคนชุดวันนี้นะครับ อยู่บนเก้าอี้ไปละบาย